ものあれちょっとเอาไปก่อนนะประกันดิ้ง จ่ายให้แล้ว ใช่ใช่ ได้อยู่ โอเคอันนี้จิ๊บจังちょっとろうそくやなってなบรรยากาศอันนี้กินบุฟเฟ่ต์ ใช่ แปด
buy one bottle. You buy one bottle and we share.